ำตกชายเย็นมากับเมจิจีนะคะดูความแรงของน้ำกับเสียงน้ำกระหึ่มทานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าดูเสียงน้ำว้าวน่ากลัวมากเพื่อนๆเห็นไหมคะความแรงของน้ำไม่ย่อยเลยค่ะนี่น้ำตกที่เราผ่านมาน้ำตกชายเย็นอีกแล้วนะคะที่แม่ริมค่ะเพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวนะคะช่วงนี้ยังไม่เห็นน้ำตกชายเย็นเมื่อกี้ที่คุณหญิงก็มาจากฝั่งโน้นนะคะมาเที่ยวกันนะคะที่แม่ริมเชียงใหม่ค่ะนานๆถึงจะได้เห็นน้ำตกชายเย็นแบบนี้1 ปีนี้ครั้งเดียวค่ะก็เป็นจริงๆมานะคะแม่ริมเองค่ะมานะคะ เดี๋ยวจะเข้าฤดูหนาวนะจะไม่เห็นน้ำตกชายเย็นแล้วค่ะนี่ค่ะคือความแรงของน้ำ